โอ้โหปาดร่างกายต้องแซ่บใช้เวลาเนาะน้องให้สาจันมอบให้สาจันอันนี้เรามีสิลงทางพี่ก่อนนั่งเป็นกรอบนั่งกรอบๆเลยมันเป็นปีกเองครับปีกไหมครับไก่กับพอดีหมักสมุนไพรไว้3 ชั่วโมงจะได้ปีกไก่